สวัสดีครับนี่คือรายการ Orchard Story เรื่องเล่าขย่าวขวัญเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orchard Story นำเสนอเป็น EP ที่74โอมปะปาติกะเราไม่สามารถจะเริ่มต้นบทใหม่ได้ถ้าเรายังคงอ่านบทเก่าๆซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นโอมปะปาติกะคำนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิตซึ่งคำเนี้ยอาจารย์ได้พูดกับผมตอนที่เราได้พบกับใครคนหนึ่งที่เป็นแบบว่าโอปะปาติกะตัวเป็นๆเลยตัวจริงๆเห็นกันแบบจัดๆเลยเอาเป็นว่านั่งคุยกันแบบกลางวันแสกๆกันแบบนี้เลยซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากงานพิธีบวงสรวงเปิดอาคารเรียนของโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพกันเลยซึ่งผอ.คนนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของศิษย์พี่รองที่เคยเชิญให้มาทำพิธีแบบตั้งศาลพระภูมิให้ที่โรงเรียนนะครับแล้ววันนั้นมันก็เป็นวันที่ทำให้อาจารย์ได้รู้จักกับหัวหน้าฝ่ายวิชาการคนใหม่ที่ชื่อครูดนัยเป็นครูในระดับบริหารที่ส่งตรงมาจากกระทรวงศึกษาเลยหลังจากงานนี้นะครับมันจบไปแล้วสักประมาณเดือนกว่าครูดนัยอยู่ดีๆก็ได้มาหาอาจารย์ที่สำนักเลยที่มาเนี่ยเพราะว่ามาตามคำแนะนำของผอ.นั่นแหละเนื่องจากว่ามันมีเรื่องที่โรงเรียนและก็ไม่สามารถจะหาทางแก้ไขได้และเป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อแบบที่ว่าหลักวิชาการไม่สามารถรับรองได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่เหนือธรรมชาติและเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นน้ำมันที่ลาดลงบนไฟกลายเป็นข่าวลือที่ลุกลามไปแบบมันไปได้ไกลจนถึงกระทรวงเลยนะครับและก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเขตการศึกษาของโรงเรียนที่สังกัดอยู่ซึ่งมันก็ลามปามมาถึงผอ.แล้วมันก็ไหลลงมาถึงคุณครูดนัยตอนนั้นที่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของครูคนหนึ่งที่สอนวิชาภาษาไทยและก็สอนที่เนี่ยมากว่า30 ปีแล้วและยังเป็นที่เคารพของนักเรียนกันทุกคนไม่ใช่แต่เฉพาะนักเรียนที่เคารพนะครับอาจารย์ในโรงเรียนทุกคนก็เคารพท่านด้วยและคุณครูท่านนั้นก็ชื่อครูอัมไพเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยในระดับม.ปลายแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูอัมไพเคยสอนในทุกระดับชั้นแล้วล่ะซึ่งผ่านการเวลามาอย่างยาวนานอาจารย์ทุกคนต่างยอมรับคุณครูอัมไพนะครับได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น3 ปีของสำนักงานเลขาธิการครูสภาและแย่งได้รับรางวัลครูผู้ทรงคุณค่าปีล่าสุดอีกด้วยครูผู้นี้ทำอะไรจนเป็นเหตุให้ครูดนัยต้องร้อนรนมาหาอาจารย์ที่สำนักนั่นแหละครับก็เพราะว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ครูดนัยกำลังจะเล่าให้เราฟังถึงครูอัมไพครูสอนภาษาไทยตัวเล็กๆเธอสูงแค่150 เซนรูปร่างท้วมผิวกายสะอาดสะอ้านเป็นผิวขาวละเอียดตัดผมสั้นเท่าติ่งหัวแล้วก็ดัดเป็นลอนๆผมสีดอกเหลาคือมันเป็นผมที่ใช้เรียกผมงอกกับผมขาวมันมีสีดำแซมอยู่บ้างอะไรประมาณนี้แหละครับผมนิสัยล่าเริงพูดภาษาไทยได้ชัดถ้อยชัดคำมากตามลักษณะของครูสอนภาษาไทยโดยแท้เลยครับแต่ว่าที่ผ่านมาหลังจากงานวันครูแต่ว่าที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนนะครับหลังจากงานรับรางวัลวันครูคือเป็นรางวัลครูผู้ทรงคุณค่าแห่งปีล่าสุดนั่นแหละครับที่ผ่านมาเลยครูอัมไพก็มีอาการเปลี่ยนไปคือเริ่มพูดน้อยลงทำตัวห่างเหินคือหายตัวไปตอนกินข้าวกลางวันซะงั้นและจากนั้นมันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเริ่มก็คือว่าอีก2 อาทิตย์นะครับจะถึงวันที่มีงานประจำปีของโรงเรียนและดนตรีไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียนเพราะว่าเราเพิ่งจะไปได้รับรางวัลจากการประกวดในงานวันครูของครูสภาได้อันดับที่3กลับมาด้วยจากการที่มีโรงเรียนส่งวงดนตรีไทยเข้าประกวดแข่งขันกันครั้งนี้กว่า300 วงทั่วประเทศมันก็เลยต้องมีการซ้อมการเตรียมกันหน่อยคือช่วงเย็นๆนะครับเด็กๆจะอยู่ซ้อมกันจนแบบมืดๆนิดนึงก็ประมาณสัก5 โมง5 โมงครึ่งถึง6 โมงนี่แหละอะไรประมาณนั้นแต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นจากจุดตรงนั้นคือตอน20 ทุ่มกว่าๆผู้ช่วยของครูดนัยโทรมาบอกว่ามีผู้ปกครองของนักเรียนโทรมาบอกว่า
ลูกสาวที่อยู่ในวงดนตรีไทยหายไปไหนไม่กลับบ้านคือป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านเลยแล้วก็เลยเวลากลับบ้านมันนานแล้วด้วยและในตอนนี้ทุกคนไปที่โรงเรียนกันหมดแล้วครูดนัยรีบไปอย่างด่วนเลยครับแต่ว่าพอไปถึงก็เห็นว่าเด็กทั้งสองคนนั่งอยู่กับผู้ปกครองทั้งคู่เลยแล้วก็ร้องไห้บวกกับตัวสั่นเหมือนแบบกลัวอะไรบางอย่างจากนั้นครูดนัยก็ทำการเปิดห้องประชุมมีผู้ช่วยแล้วก็ครูประจำชั้นของเด็กทั้งสองคนคือเด็กทั้งสองคนเป็นเด็กนักเรียนห้องเดียวกันนะครับผู้ปกครองของเด็กหญิงทั้งสองและครูดนัยก็มาเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ด้วยมันเริ่มต้นที่เด็กผู้หญิงทั้งสองคนผมจะเรียกว่า A กับ B แล้วกันนะครับ A กับ B ให้การตรงกันว่าตอนนั้นซ้อมกับวงดนตรีเสร็จแล้วก็ประมาณสัก5 โมงนิดๆนะครับทุกคนในวงก็เก็บของกลับบ้านซึ่งก็รวมทั้งเธอทั้งสองคนด้วยแต่ว่า A ตอนที่ลงมาแล้วว่ามันจะเดินออกหน้าโรงเรียนA ดันลืมกระเป๋าผ้าที่ใส่หนังสือแล้วก็ใส่สมุดเอาไว้ด้วยเอาไว้ที่ห้องดนตรีไทยก็เลยชวน B เพื่อนซีนั่นแหละครับขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อยไปเอาของด้วยกันพอทั้งสองเข้าไปในห้องดนตรีไทยประตูครับประตูเป็นประตูไม้ของห้องดนตรีไทยนั่นก็ปิดเองจากนั้นก็มีเสียงดนตรีไทยของโมโหรีวงใหญ่เลยมันดังขึ้นแบบว่าไอ้เจ้าว่าแผ่วเบาก็แผ่วเบาไอ้เจ้าว่าได้ยินเสียงชัดมันก็ได้ยินเสียงชัดนะและก็มีเสียงของคนหัวเราะดังมาจากตรงรอบๆตัวเธอทั้งสองคนเลยแล้วก็มีเงาเป็นรูปคนเดินออกมาจากมุมห้องที่มืดสนิทรูปร่างเป็นผู้ชายแบบโบราณตัวสูงใหญ่นุ่งจงกระเบนใส่เสื้อราชประแตนในมือมีไม้ตะพดด้วยคือค่อยๆเดินออกมาใบหน้าเป็นชายชราไว้หนวดเป็นแบบคนโบราณที่เราเห็นกันในหนังนะครับหน้าตาดุมากแล้วก็ตะคอกออกมาว่ามาทำอะไรกันแล้วเธอทั้งสองคือ A กับ B เป็นลมหมดสติไป B เธอได้สติก่อนก็เลยมาปลุก A แล้วก็ออกมาจากห้องพอดีกับว่าพวกคุณครูกับผู้ปกครองมากันพอดีครูดนัยตอนแรกที่ได้ยินก็ยังไม่เชื่อและก็คิดว่าสองสาวต้องมีอะไรปิดบังอยู่แน่ๆครูดนัยก็เลยซักถามต่ออีกสักพักหนึ่งถามไปถามมาแล้วในที่สุดความจริงก็ออกมาจากปากของ B คือความจริงแล้วA บอกให้ B ให้เธอกลับไปก่อนเพราะว่านัดพี่ม.6 เอาไว้หลังตอนซ้อมเสร็จนี่แหละซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นตอนที่ B เดินออกมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วกำลังจะข้ามถนนเห็นพี่ม.6 คนนั้นเดินข้ามถนนไปส่งน้องม.3 B ก็เลยเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเธอแหละที่จะต้องไปบอก A เพราะว่า A กำลังรอพี่เขาอยู่ที่หน้าห้องดนตรีไทยพอไปถึงไม่เห็น A แล้วแต่กลับได้ยินเสียงร้องกรี๊ดเลยแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนล้มลงกับพื้นเธอก็เลยเปิดประตูเข้าไปในห้องดนตรีไทยเลยคือไม่ได้เปิดอย่างนี้นะครับคือเปิดแล้วก็พุ่งเข้าไปดูด้วยเห็น A นอนสลบนิ่งอยู่กับพื้นจากนั้นประตูห้องก็ปิดเองและ B ก็เห็นเงาของคนนั่งประจำตำแหน่งเครื่องดนตรีไทยทุกชิ้นเลยที่วางอยู่บนแท่นวางนะครับตรงที่ซ้อมกันนั่นแหละพร้อมกับเสียงดนตรีไทยซึ่งมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่มันดังลั่นอยู่ในหัวของเธอ B ทั้งช็อกแล้วตกใจคือเด็กไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนก็หมดสติไปและสิ่งที่ B จะเล่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เธอกลัวมากกว่าสิ่งอื่นใดมากกว่าผีที่อยู่ในห้องดนตรีไทยอีกและสิ่งนั้นมันก็ทำให้เธอตื่นขึ้นมาที่ B ตื่นขึ้นมาก็เพราะว่าได้ยินเสียงประตูห้องดนตรีไทยเปิดออกอย่างแรงและก็ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาซึ่งเป็นเสียงที่ B เธอคุ้นเคย B เธอพูดกับตัวเองในใจว่านี่มันเสียงของคุณครูอัมไพนี่นาตอนนั้นเธอดีใจมากเพราะรู้ว่าครูอัมไพพูดว่าใครเป็นคนทำกับลูกศิษย์ของฉันอย่างนี้ B ลืมตาขึ้นมาเลยแต่เธอบอกว่าสิ่งที่ B เห็นมันเห็นแบบเต็มจัดคาตาเลยเพราะว่าตรงที่ B สลบหมดสติไปคือตรงหน้าประตูทางเข้าเธอก็เลยเห็นว่าครูอัมไพไม่ได้เดินเข้ามาในห้องนะครับแต่ครูอัมไพลอยเข้ามาแบบช้าๆและในมือถือไม่เลียวอันโปรดของครูนั่นแหละชี้เข้าไปข้างในห้องซึ่งในห้องนั้นมันมืดสนิทพร้อมกับตำหนิใครก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างในคือเธอเห็นเป็นเงาดำๆรูปคนนะครับคือว่ามันหลายคนด้วยครูอัมไพตำหนิว่าพวกคุณทำกับเด็กอย่างนี้ได้ยังไงเป็นครูบาอาจารย์ซะเปล่าเด็กเขากราบไหว้อยู่ทุกวันนี่อายุรวมกันมันมากกว่าตอนกรุงศรีแตกอีกนะถ้าเด็กเขาตายไปจะทำยังไงชมรมต้องปิดขายเครื่องดนตรีทิ้งให้เอาไปอยู่ตามศาลไปอยู่กับพวกรำแก้บนซะให้เข็ดดีไหมโดยเฉพาะเด็ก2คนเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามทุกคนเป็นลูกฉันทุกคนเป็นลูกศิษย์ฉันจากนั้นเงาดำๆที่เป็นรูปคนทั้งหลายก็ค่อยๆหายไปและอยู่ๆไฟในห้องก็สว่างขึ้นมาบีเธอลืมตามาพร้อมกับลุกขึ้นมาแต่ว่า
ก็ไม่เห็นครูอัมไพแล้วจากนั้นเธอก็รีบปลุกเอแล้วก็ออกมาจากห้องมาเจอกับบรรดาเหล่าคุณครูทั้งหลายและก็ผู้ปกครองของเธอก็อย่างที่บอกนะครับผมมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเกินกว่าที่สำนักงานทางวิชาการจะรับได้และยิ่งไปพาดพิงกับคุณครูอัมไพด้วยแล้วอันนี้ยิ่งไม่น่าเชื่อเข้าไปใหญ่เลยเพราะความลับเล็กๆที่ผมรู้มาในตอนที่หลังจากที่เรื่องจบแล้วของเคสนี้นะครับว่าวันที่ครูอัมไพมาเป็นครูวันแรกคาบแรกที่สอนที่โรงเรียนนี้แหละครูอัมไพเดินเข้ามาในห้องเพื่อสอนภาษาไทยให้กับเด็กชายดันไนชั้นป .4/1 ซึ่งครูดันไนยังจำได้ว่าครูอัมไพน่ารักสอนสนุกเด็กๆทุกคนในห้องรักครูอัมไพกันทุกคนและก็รู้ด้วยว่าครูอัมไพกลัวผีระดับเลเวลล้านเลยคือกลัวหนักขนาดนั้นกันเลยทีเดียวคดีนี้จบไปเพราะไม่ต้องการให้มีข่าวลือเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ว่ามันมีผีแต่ว่าผ่านไปได้แค่2 วันเองนะครับมันก็มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีกกับเด็กหญิงคนหนึ่งผมเรียกเธอว่าน้องซีแล้วกันนะครับเธอโดนเพื่อนแกล้งหรือสมัยนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการบูลลี่แต่ที่หนักก็คือว่าตอนที่ซีอยู่ในห้องน้ำเธอโดนแกล้งโดยเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งก็เหมือนกับสาวแก๊งนะครับผมซึ่งคอยแบบหมั่นไส้ใครแล้วคอยแกล้งอยู่เป็นประจำคราวนี้มันแกล้งหนักมากคือพวกเธอเอาน้ำสาดเข้าไปในห้องน้ำซีเปียกตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยคือเธอโดนอย่างนี้เกือบทุกวันซีที่โดนแกล้งเธอยังไม่รู้เลยว่าเธอโดนแกล้งเรื่องอะไรเธอยังไม่รู้ตัวเลยว่าเธอไปทำอะไรให้พวกนั้นโกรธหรือว่าเกลียดหรือว่าหมั่นไส้เธอจนถึงวินาทีนี้เลยซีเธอทนไม่ได้ละตอนที่ซีโดนน้ำสาดเข้าไปในห้องเธอร้องกรี๊ดอย่างสุดเสียงอย่างหมดความอดทนแล้วเธอก็เปิดประตูห้องน้ำออกมากระแทกคนพวกที่แกล้งเธอที่อยู่หน้าประตูห้องน้ำเป็นคนในแก๊งนั่นแหละล้มลงไปกองกับพื้นเลยในจังหวะที่เธอวิ่งออกมาจากห้องน้ำซึ่งเธอบอกว่าเธอเห็นหางตาว่าครูอัมไพเดินขึ้นมาจากบันไดด้านหน้าห้องน้ำแต่ซีในวินาทีนั้นเธอไม่สนใจแล้วในจังหวะที่เธอกำลังจะวิ่งต่อไปซีได้ยินเสียงประตูทางเข้าห้องน้ำมันปิดเสียงดังลั่นเลยซึ่งปกติแล้วประตูห้องน้ำอันเนี้ยจะไม่ปิดจะเปิดทิ้งไว้จนเลิกเรียนแล้วก็ให้พันโลงมาปิดแล้วก็ล็อกประตูเลยซึ่งที่ประตูมันจะมีตะขอเกี่ยวเอาไว้ไม่ให้ลมมันพัดประตูปิดอะไรประมาณนั้นแหละครับผมซีหยุดเลยพอได้ยินเสียงประตูปิดอย่างลั่นแล้วก็หันกลับไปมองซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเวลาบ่าย 2เป็นช่วงเวลาพัก10 นาทีของพวกเด็กม.ปลายพอดีซีสาบานเลยว่าเธอเห็นคุณครูอัมไพเดินทะลุประตูเข้าไปในห้องน้ำจากนั้นเสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่นตึกเลยของบรรดาสาวๆเหล่านั้นหรือแก๊งนั้นแหละเธอมีทั้งหมด5 คนดังลั่นก้องห้องน้ำเลยคุณครูทั้งฝ่ายปกครองครูเวรที่ทำหน้าที่ดูความเรียบร้อยตามชั้นต่างๆรวมถึงคุณครูที่เพิ่งจะสอนเสร็จและก็เพิ่งจะปล่อยนักเรียนออกมาด้วยรีบไปที่ห้องน้ำนั้นจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละครับและเมื่อเปิดประตูเข้าไปเห็นนักเรียนหญิงทั้ง5 คนคืออยู่กันครบแก๊งเลยเปียกน้ำแล้วก็ไปนั่งรวมกันที่มุมด้านในสุดสภาพคือหวาดกลัวอย่างสุดขีดหนึ่งในสมาชิกแก๊งนั้นหลังจากที่ได้สติแล้วก็เล่าว่าพอซีออกไปประตูห้องน้ำมันก็ปิดเองในขณะที่เธอทั้ง5 คนกำลังร่วมมือร่วมใจกันเลยกำลังจะเดินไปเปิดประตูคือใจคิดว่าซีต้องแกล้งแน่ๆอะไรสักอย่างหนึ่งและทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดเลยว่ามีคนเดินทะลุประตูเข้ามาซึ่งพวกเธอไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใครรู้แต่ว่าตัวเล็กๆอ้วนๆท้วมๆแต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอผวาก็คือว่าหญิงคนนั้นที่มาปรากฏให้เห็นคือเธอมาในสภาพที่ขึ้นอืดแล้วหน้าตาบวมเป่งลิ้นบวมแล้วก็จุกในปากน้ำหนองไหลออกมาจากทางจมูกและก็ปากคือมันไหลออกมาเป็นเมือกเลือดเหนียวและทุกคนก็ได้ยินเสียงพูดซึ่งเป็นเสียงที่เธอทุกคนคุ้นเคยกันหญิงคนนั้นพูดว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะจากนั้นพวกครูก็พังประตูแล้วก็กลูกันเข้ามา2 เรื่องนี้เกิดในเวลาห่างกันเพียง2 วันนั่นเองแต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เพราะว่า1ในสมาชิกแก๊งที่ชอบแกล้งน้องซีเป็นหลานของคนใหญ่คนโตพอเขารู้เรื่องก็มาพาหลานของเขามาลาออกให้ไปเรียนที่อื่นเรื่องข่าวลือมันลุกลามไปไวมากภายในวันเดียวแค่วันเดียวเท่านั้นเรื่องก็ไปถึงกระทรวงแล้วท่านผอ.โดนเรียกเข้าไปพบอย่างด่วนเลยจนถึงเรื่องสุดท้ายที่ทำให้ครูดนัยอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาหาอาจารย์ก็คือว่ามันมีเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้แล้วคือในเย็นวันจันทร์ซึ่งห่างจากเหตุการณ์ในห้องน้ำนั้นมาได้สักประมาณ5 วันมันเป็นความบังเอิญหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะเด็กม.4 ของเราโดนเด็กช่างไล่ตีซึ่งสาเหตุมันก็คือว่าเด็กคนนี้พ
ผมให้ชื่อว่าน้องดีกันแล้วกันน้องดีเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนในโรงเรียนนี้แหละครับมาตั้งแต่สมัยม.1 เลยตอนนี้ขึ้นม.ปลายแล้วเพื่อนๆก็ลาออกไปเรียนโรงเรียนช่างกันครับซึ่งน้องดีก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งคือชื่อเอกตอนกลับบ้านเอกก็ชอบจะมารอน้องดีที่หน้าโรงเรียนเพื่อจะกลับบ้านด้วยกันอะไรประมาณนี้แหละครับโดยที่ดีไม่รู้เลยว่าเอกไปมีเรื่องกับเด็กช่างพวกนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เด็กช่างพวกนั้นถึงได้มาดักทำร้ายที่หน้าโรงเรียนของดีตอนที่เอกกับดีจะกลับบ้านในจังหวะนั้นที่ชุลมุนกันอยู่ช่วงแรกเอกกับดีต่างคนก็ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดนะครับแล้วดีก็วิ่งเข้าไปในซอยที่มันอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนซึ่งซอยนั้นมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้เป็นซอยบ้านพักของคุณครูอัมไพคือที่ใครๆเขาก็รู้จักกันนะครับผมคือว่าคุณครูเกือบทั้งโรงเรียนต่างเคยไปที่บ้านของครูอัมไพกันทั้งนั้นและดีก็วิ่งเข้าไปแบบหนีตายซึ่งก็มีเด็กช่างคนหนึ่งวิ่งตามเข้ามาอยากจะฆ่าให้ตายเหมือนกันแบบไม่ลดละกันเลยคือในซอยนั้นมันสามารถจะทะลุออกไปได้ถนนใหญ่อีกฝั่งหนึ่งเลยและก็ยังมีซอยเล็กซอยน้อยอีกเพียบนะครับแต่ว่าไอ้ซอยเล็กซอยน้อยมันดันเป็นซอยตันซึ่งเรื่องนี้ดีไม่รู้เขาก็เลยวิ่งเข้าไปในซอยเล็กๆมันเป็นซอยที่แยกเข้าไปซึ่งเด็กช่างคนนั้นไอ้คนที่วิ่งตามมาจะฆ่าให้ตายนั่นแหละรู้ดีว่าซอยที่น้องดีวิ่งเข้าไปมันเป็นซอยตันมันก็เลยรีบวิ่งตามเข้าไปพอวิ่งตามเข้าไปตัวเด็กช่างที่ไล่ตามมาเนี่ยมันมาถึงสักครึ่งซอยมันก็หยุดแล้วมันก็ควักปืนไทยประดิษฐ์ออกมาในขณะที่น้องดีไปเจอทางตันแล้วก็กำลังแบบมองหาแบบจะไปทางไหนดีนะครับมันก็เอาลูกกระสุนใส่ลงไปที่ปืนทำอย่างช้าๆใจเย็นๆพอใส่ลูกเสร็จแล้วมันก็เล็งไปที่ดีซึ่งดีกำลังแบบลนลานใจของเด็กก็คิดว่าจะวิ่งสวนกลับออกมาจากนั้นเสียงปืนไทยประดิษฐ์มันก็ดังขึ้นมาแล้วในวินาทีเดียวกันนั้นดีรู้สึกเลยว่ามีคนพุ่งเข้ามากอดตัวของดีเอาไว้เพื่อรับกระสุนแทนเขาคนนั้นก็คือคุณครูอัมไพนั่นเองกระสุนลูกปลายเข้าเต็มหลังของครูอัมไพแบบครบทุกเม็ดดีแบบตกใจสุดขีดเลยยิ่งโดยเฉพาะไอ้คนยิงด้วยแล้วก็สีหน้าของมันซีดลงไปในวินาทีนั้นเลยแต่ที่แปลกก็คือว่ามันไม่มีเลือดสักจดออกมาจากร่างของคุณครูอัมไพเลยแต่แล้วสิ่งที่ทำให้มันช็อกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณครูอัมไพเหมือนกับว่าจะหัวเราะเบาๆและก็ค่อยๆหมุนหัวของตัวเองกลับไปที่ด้านหลังเด็กช่างไอ้คนที่ยิงมันถึงกับช็อกเลยคือแบบว่ามันช็อกแบบอ้าปากตาค้างคือเหมือนสภาพคือจะร้องแต่ร้องไม่ออกมันเคลี้ยงปืนทิ้งแล้วก็หันหลังวิ่งกลับออกไปทางปากซอยคือวิ่งแบบเนี้ยมันวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแล้วตอนที่เด็กช่างคนนั้นกำลังวิ่งออกมาจากซอยเล็กๆนั่นแหละเด็กช่างคนนั้นโดนมอเตอร์ไซค์วินที่ขับอย่างเร็วเพราะว่าต้องรีบทำรอบเพื่อที่จะไปรับคนที่ปากซอยคือมันชนเข้าอย่างเต็มแรงร่างของเด็กช่างคนนั้นกระเด็นออกไปฟาดกับเสาไฟฟ้าก่อนที่จะกระแทกลงพื้นตรงขอบฟุตบาทพอดีคอหักไม่ว่ากระโหลกร้าวอีกตั้งหากและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนดีเห็นคุณครูอัมไพทำอย่างนั้นก็ช็อกหมดสติไปเลยคาอ้อมกอดของคุณครูกันเลยตรงนั้นเลยมาฟื้นอีกทีหนึ่งก็ที่โรงพยาบาลแล้วแต่ก็ยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและในตอนนี้ครูดันไนไม่รู้จะเอาอะไรไปรายงานส่งศึกษาที่เขตที่จริงแล้วเรื่องราวมันก็พอที่จะเขียนได้นะครับแต่ว่าที่กลัวก็คือว่าแล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอย่างเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นอีกครูดนัยถามผมกับอาจารย์ว่ารู้ไหมทำไมวันนี้ผมถึงมีเวลามาหาอาจารย์ได้ผมกับอาจารย์ก็ตอบว่าไม่รู้แล้วครูดนัยก็เฉลยว่าอันที่จริงผมก็บอกไปแล้วว่าท่านผอ.ต้องการเร่งเรื่องนี้แต่มันไม่ใช่ครูดนัยก็เลยบอกต่อว่าที่ผมมาได้วันนี้ก็เพราะว่าเด็กชั้นมัธยมทั้งหมดไม่มาเรียนกันเลยแม้แต่คนเดียวเพราะกลัวครูอัมไพสิครับอาจารย์ถึงกับถอนหายใจแล้วก็หลับตาและผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์ท่องพระเวทแบบเบาๆอยู่สัก 2-3 นาทีก่อนที่จะลืมตาขึ้นมาและก็พูดคำนี้เป็นคำแรกว่าโอปะปาติกะทั้งผมครูดนัยศิษย์พี่รองต่างงงกันทั่วหน้าว่าที่อาจารย์พูดนั้นคืออะไรแล้วอาจารย์ก็อธิบายว่าในทางศาสนาพุทธโอปปาติกะเนี่ยเป็นคำบาลีหมายถึงผู้ที่ผุดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่และโตเต็มตัวในทันใดตามแต่อดีตกรรมตายก็ไม่มีซากปรากฏได้แก่พวกเทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายคือโอป
ปาติกะเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในโยนิสี่ที่เหลือได้แก่ชลาพุชชะสัตว์ที่เกิดในครรภ์อันทชะสัตว์ที่เกิดในไข่และสังเทสชะสัตว์ที่เกิดในไข่พระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบไว้ชัดเจนว่าชลาพุชชะสัตว์ที่เกิดจากการคลอดของมารดาเช่นมนุษย์สัตว์อาทิวัวควายหรืออะไรก็ได้ที่ออกลูกมาเป็นตัวนะ2. อันทชะคือสัตว์ที่เกิดจากไข่แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวก็เช่นพวกนกไก่อะไรพวกเนี้ย 3. สังเทชะสะสัตว์ที่เกิดจากไข่หรือเกิดในที่ที่ชื้นแฉะเช่นเชื้อราแบคทีเรียหนอนส่วนโอปปาติกะคือชีวิตหลังความตายที่เกิดขึ้นใหม่โดยที่ไม่ต้องอาศัยพ่อแม่อาศัยแต่กรรมเพียงอย่างเดียวเกิดจากใจของตัวเองที่ยังอยากมีชีวิตอยู่แต่ในการเกิดใหม่นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วแบบผุดโผล่ขึ้นมาเลยเกิดแล้วเนี่ยมีตัวตนที่สมบูรณ์มีอวัยวะครบถ้วนเหมือนตอนแต่ก่อนที่ยังไม่ตายนั่นเองขณะที่คนกำลังจะตายจิตใจย่อมตกอยู่ในภวังค์คือหมดความรู้สึกทางร่างกายแต่ยังรับรู้อยู่ในภวังค์เป็นภวังค์จิตที่ตกอยู่ในขณะนั้นเราเรียกว่าจุติจิตเพราะเป็นจิตที่ดับแล้วชีวิตก็ดับไปด้วยแต่เนื่องจากจิตที่ดับนั้นได้ทิ้งปัจจัยการเกิดใหม่ไว้ก็คือกิเลสกรรมผลของกรรมที่ทำไว้มันทำให้ในขณะจิตนั้นที่เป็นจิตใหม่มันเสพจนปรุงแต่งชีวิตขึ้นมาให้สืบต่อขึ้นมาใหม่ภวังค์จิตที่เกิดต่อจากนั้นเราเรียกว่าปฏิสนธิจิตเพราะเป็นจิตที่ทำให้ชีวิตกลับมาต่อติดได้ใหม่หลังจากการตายและดำเนินต่อไปภายในกายทิพย์เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วเพียงชั่วขณะจิตเดียวมันก็คือชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นหรือว่าเกิดในชั่วพริบตาเท่านั้นเองซึ่งหากจะพูดกันชัดๆก็อาจจะกล่าวได้ว่าช่วงเวลาระหว่างตายถึงเกิดหลังตายห่างกันเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นจริงๆนั่นหมายความว่าคนหรือสัตว์ที่ตายจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้วจะเกิดเป็นโอปปาติกะผู้มีตัวตนใหม่ในทันทีมีร่างกายประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆที่รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวไปตามที่จิตหรือวิญญาณนั้นได้สั่งการเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์และก็อยู่ภายใต้กายทิพย์อาจจะเป็นเทวดาก็ได้เป็นมนุษย์บางจำพวกสัตว์นรกเปรตบางจำพวกและอสุรกายดังนั้นโอปปาติกะจึงมีทั้งในสุคติภูมิและก็ทุกขติภูมิด้วยและได้รับผลของกรรมที่สมควรแก่กรรมซึ่งได้ทำมากล่าวโดยสรุปว่าอาจจะเป็นผีหรือเทวดาพวกคุณก็คงจะเข้าใจนะครับว่าต่างก็เป็นโอปปาติกะเหมือนกันเป็นชีวิตหลังความตายที่อยู่ในสภาพกายทิพย์เป็นเทวดาบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างเรามักเรียก3ประเภทหลังว่าผีซึ่งเดิมคำว่าผีเขาใช้เรียกเทวดากันนักวิชาการอ้างอิงหลักฐานที่ได้พบในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยมีการกล่าวถึงผีเสื้อเมืองผีทรงเมืองหมายถึงเทวดาที่รักษาเมืองแต่ปัจจุบันนี้คำนี้ถูกใช้ไปในทางที่ติดลบเสียมากกว่าเช่นผีใช้เรียกศพหรือว่าสภาพร่างกายของคนตายมิหนำซ้ำยังเรียกโอปปาติกะที่ปรากฏให้เห็นในสภาพต่างๆว่าเป็นผีมาหลอกอีกด้วยและมันยังไปรวมอยู่ในคำคล้องจองอย่างคำที่ว่าพูดผีปีศาจอย่างไรเมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วเราน่าจะเรียกโอปปาติกะทั้งหมดว่าเทวดาแปลว่าผู้มีกายทิพย์มากกว่าเพราะโอปปาติกะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายหรือสัตว์นรกต่างๆก็ล้วนแล้วแต่มีกายทิพย์แต่คำว่าเทวดาจะถูกจัดให้ใช้เรียกโอปปาติกะที่อยู่บนสวรรค์เท่านั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขามีร่างกายผ่องแบบผ่องใสเปล่งรัศมีผิวสวยงามแสดงความเป็นทิพย์ที่มันดีกว่านั่นเองผมก็เลยถามไปมาว่าแล้วอย่างคุณครูอัมไพอันเนี้ยมันตกอยู่ในกลุ่มไหนครับอาจารย์ก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่าเทวดาแต่กำลังรอเวลาขึ้นสวรรค์อย่างนี้ก็มีด้วยล่ะผมอุทานออกมาเลยและอาจารย์ก็ถามครูดนัยว่าได้คุยหรือว่าเคยเรียกคุณครูอัมไพมาคุยแล้วหรือยังครูดนัยก็ทำหน้าแบบหน้าตาลุกลี้ลุกลนมีพิรุษหน้าซีดๆพูดเบาๆใกล้ๆกับอาจารย์ว่าไม่กล้าครับก็เลยมาหาอาจารย์นี่แหละกะว่าจะเชิญอาจารย์เข้าไปก็พบปะพูดคุยกับคุณครูอัมไพสักนิดนึงแต่ผมว่ามันไม่นิดแล้วนะครับคือไอ้ปราบผีผมก็ว่าผมไปกับอาจารย์มาทั่วทิศแล้วนะแต่ว่าคุยกับเทวดา
ที่รอการบรรจุเนี่ยนะอย่าว่าแต่ผมเคยเลยอาจารย์จะเคยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจะเคยหรือเปล่าอาจารย์ก็บอกกับครูดนัยว่านัดเวลามาเลยครูดนัยเหมือนจะวางแผนเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะคือรีบตอบสวนกลับมาเลยว่างั้นนัดเป็นพรุ่งนี้นะครับอาจารย์9 โมงเช้านะครับที่โรงเรียนจากนั้นครูดนัยก็จากไปผมหันมาหาอาจารย์ทันทีแล้วก็ถามว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์พวกใส่เวทอะไรไปบ้างไหมครับอาจารย์มองหน้าผมมองหน้าผมทำตาแบบปิบเหมือนเอื้อมละอาในความคิดของผมเลยแล้วอาจารย์ก็ตอบว่าคิดจริงๆเหรอว่าเราจะเอาอาคมและพระเวทของเราเนี่ยใช้กับเทวดาได้ซึ่งมันก็จริงนะทำไมล่ะทำไมผมคิดไม่ได้นะจากนั้นก็ถึงเช้าวันที่เรานัดกับครูดนัยไว้ตอนนี้ผมกับอาจารย์อยู่ในห้องประชุมแล้วก็มีครูดนัยด้วยเพียงนั้นเองซึ่งในวันนี้ผมสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้เนี่ยมันมีนักเรียนค่อนข้างน้อยยังมันน้อยยังไงก็ไม่รู้หรือที่ครูดนัยเล่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงที่ว่าเด็กๆไม่กล้ามาโรงเรียนเพราะว่ากลัวครูอำไพจริงๆผมกับอาจารย์มากันตรงเวลาเป๊ะเลยครับแต่ว่าที่เรานั่งรอคือเรานั่งรอครูอำไพอยู่1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างไวมากก็ยังไม่เห็นครูอำไพมาที่ห้องประชุมเลยอาจารย์ทนไม่ไหวแล้วอาจารย์ก็เลยพูดว่าถ้าครูเขาไม่มาเราก็ไปหากันก็ได้แล้วครูดนัยก็พูดขึ้นพร้อมกับลุกขึ้นว่าก็ดีครับเพราะว่าให้คนไปตามหลายคนแล้วแต่ครูอำไพยังไม่มาสักทีไม่รู้ว่าติดงานอะไรพอเราไปถึงหน้าห้องพักครูก็เลยได้รู้ความจริงว่าคนที่ครูดนัยใช้ไปเนี่ยใช้ให้มาตามครูอำไพที่ห้องนะครับต่างก็ยืนกันอยู่หน้าห้องกันสลอนเลยแล้วก็มีครูจากภาควิชาอื่นๆแล้วก็ยังมีครูประจำชั้นจากห้องอื่นๆมายืนมุงกันแน่นเลยแล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่ครูดนัยใช้ให้มาตามคุณครูอำไพต่างยืนกันอยู่หน้าห้องยืนเรียงแถวกันเลยคือไม่มีใครกล้าเข้าไปและครูคนที่มีโต๊ะทำงานในห้องนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปคือประตูห้องพักครูนะครับมันเป็นประตูกระจกสามารถมองเห็นข้างในได้อย่างชัดเจนซึ่งภายในห้องมันว่างมีครูอำไพนั่งอยู่คนเดียวและครูอำไพก็ไม่ได้สนใจเลยว่าไม่มีใครอยู่ในห้องแต่ว่ามันกลับมีฝูงชนยืนมุงกันอยู่ที่หน้าห้องเต็มไปหมดพอผมกับอาจารย์เดินมาถึงตรงหน้าประตูคือแหวกคนเข้ามานะครับโดยที่มีครูดนัยตามเข้ามาแต่ว่าครูดนัยก็คุยกับบรรดาเหล่าคุณครูพวกนั้นแหละครับผมว่าทำไมไม่ไปสอนอะไรพวกนั้นแหละซึ่งตอนนั้นผมกับอาจารย์หันไปดูว่าครูดนัยทำอะไรอยู่ไม่ได้เดินตามมาเลยแต่พอผมหันหน้ากลับมาที่จะเดินเข้าไปในประตูห้องพักครูแล้วครับอยู่ครูอำไพครับครูอำไพก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าประตูห้องพักครูแต่ว่าอยู่ด้านในนะครับเหมือนกับว่าจะมาต้อนรับการมาของผมกับอาจารย์และครูอำไพก็ดึงประตูเข้าหาตัวเพื่อเปิดประตูให้อาจารย์กับผมเข้าไปพร้อมกับพูดว่าเชิญค่ะแต่ผมบอกตรงๆนะและผมสังเกตเห็นชัดๆเลยนะว่าอาจารย์อำไพไม่ได้ใช้มืออยู่ดีประตูมันเปิดเองอาจารย์กับผมเดินเข้าไปเดินตามครูอำไพเข้าไปแบบไม่ได้พูดอะไรนะครับแล้วประตูก็ปิดเองเกือบจะทิ้งครูดนัยไว้ด้านนอกซะแล้วคือบอกเลยว่าใจผมไม่อยากเข้าไปเลยแต่ว่าก็เป็นห่วงอาจารย์นะและดูจากกายทิพย์ของครูอำไพแล้วเนี่ยผมดูไม่ออกเลยว่านี่คือโอปปาติกะเพราะว่ามันเหมือนคนปกติทุกประการทั้งผิวกายสีตาท่าทางการพูดการเดินดูไม่ออกเลยว่านี่คือกายทิพย์ผมเดินตามอาจารย์เข้าไปแบบว่าทิ้งระยะนะครับไม่ได้เกาะติดกับอาจารย์เหมือนยังเคยนะครับแต่ว่าคนที่ติดกับผมแบบเหมือนฝาแฝดกันเลยนะกลายเป็นครูดนัยแทนตอนนี้นะครับอาจารย์เข้าไปนั่งเก้าอี้ตรงหน้าโต๊ะของครูอำไพแบบว่านั่งประจันหน้ากันเลยโดยมีผมยืนอยู่ด้านหลังนะครับแต่ก็ห่างออกไปสักประมาณโต๊ะหนึ่งนะครับผมและเมื่อทุกอย่างพร้อมครูอำไพก็พูดขึ้นก่อนเลยว่าเธอเศร้าเธอพูดแบบทั้งน้ำตาเลยว่าฉันรู้ว่าพวกคุณมากันทำไมและนี่คือสิ่งที่ฉันจะบอกพวกคุณฉันจะบอกพวกคุณว่าชีวิตของฉันไม่มีใครฉันเป็นแค่เด็กกำพร้าไม่เคยรู้เลยว่าพ่อกับแม่เป็นใครทั้งชีวิตฉันมีเพียงอย่างเดียวก็คือลูกศิษย์ของฉันความหมายของคำก็ชัดเจนอยู่แล้วลูกมันก็หมายถึงคนที่เราจะต้องดูแลในสมัยโบราณครูต้องเลี้ยงดูลูกศิษย์เหมือนกับว่าเป็นลูกของตัวเองศิษย์ผู้ศึกษาเล่าเรียนวิชาจากคุณครูหรืออาจารย์เป็นผู้ที่อยู่ใต้ความดูแลของอาจารย์เมื่อรวมกันมันก็คือคนที่เราจะรักเขาเหมือนลูกและคอยดูแลสั่งสอนให้ความรู้ให้วิชากับเขาจนกว่าเขาจะเติบโตและหมดสิ้นวิชาที่จะสอนชีวิตของฉันมันมีเพียงเท่านี้และมันก็เหลืออยู่เพียงเท่านี้แต่พวกคุณจะมาพร
รากสิ่งเดียวที่ฉันมีไปจากฉันเหรอแล้วคุณครูอัมไพก็ปล่อยโฮออกมาผมกับคุณครูดันไนบอกเลยว่าใจอ่อนไปแล้วในวินาทีนั้นเลยผมกับผู้ดันไนยืนมองหน้ากันสำหรับผมกำลังคิดหาทางช่วยแต่สำหรับครูดันไนสงสารก็สงสารนะแต่ไม่รู้ว่าจะหาทางออกของเรื่องราวนี้ยังไงและผมก็ได้ยินเสียงของอาจารย์พูดขึ้นว่าความยึดติดไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามีความทุกข์ในใจครูกำลังยึดติดกับเรื่องอะไรบ้างล่ะก็ยึดติดเรื่องราวในอดีตไงความสูญเสียในอดีตโดยเฉพาะการสูญเสียครอบครัวรวมไปถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่ถูกกระทำโดยโชคชะตาหรือกรรมเก่าที่ติดตัวมาที่จริงมันผ่านไปนานแล้วแต่พอเรายึดเอาไว้ที่ใจที่ไม่ยอมปล่อยวางก็เลยทุกข์เจ็บปวดโกรธแค้นเสียดายอะไรถ้าไม่มีทุกข์เพราะการยึดติดในอดีตก็กังวลกับตัวเองว่าอนาคตล่ะว่าตายไปแล้วจะไปไหนมันมีแต่ความโดดเดี่ยวและก็ไม่ได้มีทางกลับมาเจอกับลูกศิษย์อีกแล้วทุกอย่างมีแต่กังวลตีตนไปก่อนไข้เสียแล้วปรุงแต่งไปไกลแล้วความกังวลกับอนาคตก็เป็นความยึดติดอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเพราะว่าทุกอย่างคือธรรมะธรรมะคือธรรมชาติทุกสิ่งเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลเช่นในเวลานี้ครูต้องไปพักผ่อนเสวยบุญบนสวรรค์ได้แล้วแต่ครูก็ยังยึดติดกับความพอใจในการที่ได้อยู่กับลูกศิษย์ทั้งโรงเรียนแบบนี้แล้วครูรู้ไหมว่าทุกคนเขากลัวครูกันหมดเพราะเป็นธรรมดาตามกฎของธรรมชาติมนุษย์จะใช้ชีวิตร่วมกับโอปปาติกะนั้นมันไม่ได้แล้วครูอัมไพก็ขึ้นเสียงใส่อาจารย์เลยครับแทรกเข้ามากลางปล้องเลยว่าฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแล้วร่างของครูอัมไพที่นั่งอยู่ตรงหน้าก็สลายร่างไปต่อหน้าอาจารย์กับบรรดาเหล่าครูทั้งหลายที่เฝ้าสังเกตการอยู่หน้าห้องการที่ครูอัมไพทำอย่างนี้อาจารย์ถึงกับก้มหน้าลงแล้วก็หลับตาจากนั้นก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยครับพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าผมจำเป็นต้องทำนะครูแล้วอาจารย์ก็ลุกขึ้นเลยครับแล้วก็เดินออกจากห้องไปตอนที่เดินกลับไปที่ห้องประชุมนะครับผมคือออกจากห้องประชุมมาแล้วนะครับอาจารย์หันมาบอกผมว่าให้โทรตามศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองมาและให้พี่รองจัดเครื่องบูชาเทพมาด้วยผมก็เลยโทรหาพี่นัทก่อนแล้วก็ให้พี่นัทช่วยจัดการในเรื่องเหล่านี้อาจารย์กลับเข้ามาในห้องคือห้องประชุมนะครับผมที่เดิมเลยที่นั่งรอครูอัมไพตั้งแต่เช้าที่ครูดนัยจัดเตรียมเอาไว้ให้นั่นแหละครับผมสังเกตสีหน้าอาจารย์ดูไม่ดีเลยคือตั้งแต่ผมมาเป็นศิษย์ของอาจารย์เนี่ยครั้งนี้ก็เป็นเพียงอีกไม่กี่ครั้งที่ผมเห็นอาจารย์เครียดมากแล้วก็นั่งนิ่งๆเหมือนกับว่าครุ่นคิดอะไรบางอย่างจริงจังเลยผมชงชาอย่างที่อาจารย์ชอบมาให้อาจารย์ไม่จิบเลยสักนิดมองอาจารย์ยังไม่มองเลยถึงขนาดที่ว่าผมทำหมากแบบทำเป็นสลานะครับปั้นคือม้วนมาอย่างสวยเลยแล้วส่งให้อาจารย์เพียงแค่ยกมือขึ้นแบบทำท่ามาปฏิเสธว่าเอาไว้ก่อนนะผมว่างานเนี่ยเป็นทั้งงานหนักแล้วก็เป็นงานยากแน่ๆเพราะว่างานนี้มันไม่ใช่ผีหรือปีศาจแต่เป็นแบบเทวดาที่มีแต่พลังบุญที่สั่งสมมาแต่แล้วอาจารย์ก็หันมามองหน้าผมแบบจ้องหน้านิ่งๆเลยเหมือนกับว่าจะบอกอะไรบางอย่างนิ่งอยู่พักหนึ่งเลยและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าหิวข้าวโรงอาหารมีอะไรกินนะวันเนี้ยไม่ได้กินข้าวโรงเรียนแบบนี้มานานและคืออารมณ์ไหนเนี่ยและก็บอกผมว่าคืออาจารย์ที่ดูนิ่งๆไปที่ดูเครียดไปเนี่ยคือมันคิดออกแล้วใช่ไหมครับว่าจะทำอย่างไรอาจารย์ตอบมาอย่างไวเลยครับว่าไม่ได้คิดอะไรเลยทางออกไม่มีอยู่แล้วก็แค่เชิญร่างของคุณครูอัมไพไปทำการฌาปนกิจเท่านี้ก็จบแล้วแล้วที่ดูเครียดดูนิ่งไปเนี่ยอาจารย์เป็นอะไรครับก็คิดอะไรครับก็คิดว่าไอ้แถวนี้มันมีร้านอะไรอร่อยกินบ้างคือผมรู้เลยว่าครูดนัยที่มองหน้าอาจารย์อยู่ในวินาทีนั้นคือแบบว่าหมดศรัทธาไปเยอะเลยแล้วก็ตัดภาพมาที่โรงอาหารทุกอย่างที่สั่งมามันเป็นกับข้าวเลยนะครับซึ่งแบบว่าอาหารแบบฟิลโรงเรียนที่มีแบบพะโล้ที่มีไข่ตามจำนวนเต้าหู้คือไข่2ใบเต้าหู้ก็มี2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมและเป็นพะโล้ที่ออกหวานต่อมาอาหารหลักประจำโรงเรียนคือแกงกะทิหน่อไม้ไก่ที่มีแต่หน่อไม้กับไก่ที่แบบเนื้อไก่มันติดกระดูก
และสับมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมต่อมานี่คืออีก1ซิกเนเจอร์ปลาดุกผัดเผ็ดเป็นปลาดุกสดนะครับผัดกับเครื่องสมุนไพรพวกพริกไทยอ่อนกระชายมะกรูดและสุดท้ายก็คือกะเพราแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าอาจารย์ไม่ได้กินข้าวในห้องประชุมนะครับแกลงไปนั่งกินข้าวในโรงอาหารคือแกไปนั่งปนกับพวกเด็กๆผมเห็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งของอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์เขาไปต่อแถวไปต่อแถวเพื่อซื้อน้ำใครทันบ้างครับที่สมัยก่อนที่เวลาจะซื้อน้ำอัดลมต้องไปซื้อที่ตู้น้ำแก้วนึงสมัยผมนั่นคือ3 บาท4 บาท5 บาทประมาณนั้นเขาจะเอาแก้วที่เป็นไขตักน้ำแข็งแล้วก็มากดให้อยากกินน้ำอะไรประมาณนี้แกไปยืนเข้าแถวอยู่มันดูน่ารักดีนะสิ่งที่ทำวันนั้นมันทำให้เรารู้สึกย้อนกลับไปในสมัยที่เรายังเรียนหนังสืออยู่เลยและเมื่อผมกับอาจารย์ดื่มด่ำกับความสุขในการได้มากินข้าวที่โรงอาหารในโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับพวกศิษย์พี่ก็มาถึงครูดนัยก็เลยพาพวกเราไปที่บ้านของคุณครูอัมไพกันเลยและเมื่อพี่รองกับพี่นัทตั้งเครื่องบวงสรวงเทพเสร็จที่หน้าบ้านจากนั้นอาจารย์ก็เรียกพวกเราทุกคนรวมทั้งครูดนัยด้วยให้เข้าไปในบ้านแล้วก็ขึ้นไปข้างบนด้วยกันซึ่งผมก็ได้กระซิบบอกครูดนัยว่าให้ทำใจได้เลยครูดนัยหันมาตอบผมอย่างไวแล้วว่าทำใจเรื่องการเสียชีวิตของครูอัมไพนานแล้วและผมก็บอกว่าไม่ใช่จ้ะที่ให้ทำใจนะคือภาพที่จะได้เห็นกับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่านะครับครูดนัยตอบกลับผมมาด้วยสีหน้าที่มั่นใจเลยว่าสบายผมเตือนแล้วนะและเราก็มาหยุดนิ่งที่หน้าห้องนอนของคุณครูอัมไพผมก็ยังรู้สึกแปลกใจเลยว่าตอนที่เข้ามาในบ้านผมได้กลิ่นหอมมันหอมมากแต่ผมไม่รู้ว่ากลิ่นที่ผมสัมผัสได้นั้นมันคือกลิ่นของอะไรอาจารย์บอกว่าเป็นกลิ่นของพวกเทพเทวดาและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้กลิ่นของเทพเทวดาจริงๆแต่พอผมเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนเท่านั้นนะครับภาพที่เห็นมันคือคุณครูอัมไพนอนหงายอยู่บนเตียงอย่างสงบนิ่งสภาพกายหยาบที่เห็นนั้นเป็นสภาพศพที่กำลังเน่าในระยะที่ขึ้นอืดแล้วมีน้ำหนองไหลออกมาจากจมูกและก็หูคือผิวกายมันฉ่ำไปด้วยเมือกใสๆแล้วก็เริ่มมีลักษณะของการที่ขึ้นอืดแล้วด้วยคือมันเริ่มบวมขึ้นมาแล้วนะครับผมบอกเลยในตอนนั้นที่ผมเห็นผมไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าอะไรเลยนะครับผมได้แต่มองด้วยความคิดที่ว่าปลงสังขารคือคิดว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นไม่มีอะไรนำติดตัวไปได้เมื่อตายไปแล้วนอกจากความดีที่เราได้กระทำไว้แล้วอยู่ๆร่างครูอัมไพก็ลุกขึ้นมาแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือว่าครูอัมไพลืมตาขึ้นมาด้วยและใช้มือทั้งสองข้างคว้าแขนของคนที่อยู่ข้างๆซึ่งแน่นอนครับผมไม่ใช่ผมแน่ๆแต่เป็นอาจารย์อยู่ข้างซ้ายศิษย์ผู้ใหญ่อยู่ด้านขวาแต่ว่ามันคือครูอัมไพแกเป็นคนตัวเล็กมากครับแขนก็เลยสั้นคือคว้าแขนของอาจารย์กับศิษย์พี่ใหญ่คือไม่ถึงคือมือมันกระดิกอยู่ใกล้ๆศิษย์พี่ลองเห็นในวินาทีนั้นก็เลยปาเข้าตอกดอกไม้ที่เหลือจากการทำพิธีบวงสรวงเทพข้างล่างตรงหน้าบ้านนะครับใส่ร่างของครูอัมไพในวินาทีนั้นเลยทำให้ร่างของครูอัมไพล้มหงายกลับไปนอนในท่าเดิมแล้วอาจารย์ก็ควักมีดหมอออกมาพร้อมกับพูดว่ารู้ไหมมันเสียเวลาจะรีบกลับไปดูมวยปั้มในเคเบิลคือนี่นึกถึงแต่ความบันเทิงส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ใช้มีดหมอกดลงที่กลางหน้าผากแต่ว่าร่างของครูอัมไพยังไม่หมดฤทธิ์คือดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดจากนั้นอาจารย์ก็ยกมีดขึ้นแล้วก็เก็บใส่ย่ามซะอย่างนั้นตอนแรกผมเห็นผมก็งงนะแต่อาจารย์กลับเปลี่ยนเป็นใช้นิ้วชี้ข้างขวากดลงมาแทนแล้วก็เขียนอักขระลงบนหน้าผากของครูอัมไพพร้อมกับไล่พระเวทเสียงดังสนั่นลั่นบ้านกันเลยพออาจารย์ไล่พระเวทจบก็เป่าพระเวทลงที่กลางหน้าผากตรงจุดนั้นแหละครับผมบอกเลยนะครับว่าผมเห็นตอนที่อาจารย์เป่าลงไปมันเกิดเป็นแสงเรืองขึ้นมาเป็นลายอักขระที่อาจารย์ได้เขียนไว้ด้วยนิ้วชี้นั่นแหละครับซึ่งในตอนนั้นร่างของคุณครูอัมไพนิ่งสนิทไปแล้วชั่วแวบเดียวเองก็มีควันลอยออกมาจากจมูกแล้วก็ทางปากซึ่งอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่านี่มันไม่ใช่คุณครูอัมไพแต่กลับเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนที่ผ่านมาแล้วก็เห็นกายหยาบที่ไร้วิญญาณก็เลยเข้ามาอาศัยร่างอยู่และหลังจากที่อาจารย์พูดจบผมก็มองหาสมาชิกที่มาด้วยกันว่าอยู่กันครบหรือเปล่าเป็นดังคาดหายไป2พี่นัท
อยู่หน้าห้องคอยแอบดูชะเง้ออยู่ด้านนอกนะครับแต่คนที่หนักกว่านั้นก็คือว่าครูดนัยครับคืออ้วกแตกคาห้องนอนครูอัมไพกันเลยแล้วก็มีท่าทีว่าจะเป็นลมด้วยศิษย์พี่ใหญ่ก็เลยต้องวิ่งเข้าไปประคองครับว่าไม่อยากจะให้เป็นอะไรมากไปกว่านี้จากนั้นพอเราลงมาข้างล่างเรื่องทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีผ่านไปนะครับซึ่งตอนเนี้ยผมกับอาจารย์และชาวคณะของเราทั้งหมดเลยก็นั่งอยู่ในศาลาวัดในงานศพของคุณครูอัมไพเพื่อรอเวลาเผาซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยไปงานศพไหนที่จะมีคนมาเยอะแยะมากมายขนาดนั้นในตอนแรกก็นึกว่าเขามางานอื่นกันแต่ว่าผมคิดผิดคือว่าทุกคนที่เห็นเนี่ยมาในงานศพของคุณครูอัมไพกันทั้งนั้นพวงหลีดไม่มีที่วางเพราะต้องเอาไอ้ขาตั้งพวงหลีดมาต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกกันแบบพูดง่ายๆคืองานเนี้ยเป็นงานรวมรุ่นของโรงเรียนมากกว่าคือลูกศิษย์มาจากไหนกันก็ไม่รู้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าคุณครูอัมไพสอนมา30 กว่าปีแล้วเกือบจะ40แล้วจะมีลูกศิษย์สักกี่คนไม่เว้นแม้กระทั่งรองเจ้าอาวาสที่วัดนี่แหละยังเป็นลูกศิษย์ของคุณครูอัมไพเลยผมกับอาจารย์อยู่ถึงช่วงตอนที่เผาจริงคือตอนประมาณสัก5 โมงกว่าแล้วแต่ก็ดูเหมือนกับว่าผู้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาจะไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคุณครูอัมไพอยู่ที่งานแล้วก็ไปสู่สุคติตามภพภูมิของครูก็คือว่าผมได้กลิ่นหอมของเทพเทวดาอยู่ตลอดเวลาจนถึงเวลาเผาจริงซึ่งเป็นตอนที่ผมนั่งอยู่กับอาจารย์แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆท้วมๆเดินผ่านผมไปเข้าไปกราบพระประธานในศาลาและเมื่อเธอกราบครบ3 ครั้งล่าของเธอก็หายไปพร้อมกับกลิ่นหอมของเทพเทวดากลิ่นนั้นค่อยๆเบาบางลงแล้วก็ค่อยๆจางหายไปออคัสตอรี่ EP ที่74โอปปาติกะตอนที่เรานั่งรถตู้ของพี่นัทกลับบ้านกันนะครับอาจารย์ยังพูดขึ้นเลยว่าจะมีสักกี่คนที่ได้มีโอกาสพบเจอกับโอปปาติกะที่กำเนิดใหม่มาเป็นเทวดาและได้มีโอกาสช่วยให้กลับไปสู่สวรรค์พี่นัทรีบตอบเลยว่านั่นน่ะสิครับผมก็มีคำถามจะถามอาจารย์คือว่ายายแก่คนหนึ่งกำลังจะไปทำบุญที่วัดคือสมัยก่อนมันต้องพายเรือไปใช่ไหมครับเรือก็มีแล้วพายก็มีแล้วมีพร้อมทุกอย่างเลยแต่ทำไมยายถึงไปไม่ถึงวัดยายแกขาดอะไรในวินาทีที่ผมกำลังคิดอยู่ผมว่าได้ยินเสียงของคนที่แบบปกติไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่สนใจเรื่องไร้สาระอะไรของพี่นัทนั่นสามารถตอบคำถามนี้ได้ไวมากคนนั้นก็คือศิษย์พี่ใหญ่ซึ่งพี่ใหญ่เขาตอบไปว่าขาดใจตายไงทุกคนก็ตกใจโดยเฉพาะพี่นัทก็เลยถามพี่ใหญ่กลับไปอย่างไวเลยว่าพี่รู้ได้ไงศิษย์พี่ใหญ่ก็ยังคงทำหน้านิ่งๆโหดๆเหมือนเดิมแล้วก็ตอบกลับไปว่าก็เราดูวิดีโอตลกม้วนเดียวกันออคัสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ